ไม่ไปหนึ่งพี่จะเป็นลมจริงมาปั๊บลุยเลยแล้วไม่พูดพันทำเพลงแล้วปั๊บลุยเลยเห็นรูข้างบนไหมเห็นรูข้างบนไหมอันนั้นทำข้างคาวพี่ก็ใจดีนำทางมาให้นะพี่ถามว่าขึ้นไหวเปล่าดูขึ้น ขึ้นไหวเปล่าเขาบอกขึ้นข้างบนได้นะแล้วตอนลงไหนนี่นี่เลยเขาลงข้างนี้แหละ โอ้โห หาพลังขึ้นมาที่ดูพี่นี่ดูพี่เขาขึ้นดูพี่เขาขึ้นสุดยอดไหมนั่งพักก่อนแบกขี่ไว้แบกขี้นะขี้ข้างข่าวอุ้ยเหนื่อยตันวันนึงนี่แบกขึ้นแบกลงกี่รอบเนี่ยนะไม่รู้ว่านับไม่ถ้วนโอ้โหไปเรื่อยนะโอ้โหขนาดเราขึ้นมารอบเดียวนะเหนื่อยชิบหายวันขี่เขามันขี่ล้านตัวนะขี้เยอะนะวันตันมือขี่กับ1,000 กิโลรายได้ดีใช่ไหมฮะรายได้ดีไหมเขาขายเขาคุณมาซื้อถังละ120 บาทอะถังละ120โลละเหรอโลถังก็ถังกิโลไว้ถังกิโลก็เหมาเป็นถังอ่ะก็เป็นถังนะลูกอะถุงก็3 ถังอะถุงก็3 ถังปะลูกหลงว่าแป๊บเดิมขึ้นนี่เหรอฮะเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะขึ้นมาแล้วเหรอไวเกินนี่ดูเราจะขึ้นไปถึงไหนนาขึ้นมาแล้วเนี่ยสวัสดีคนกรุงเทพหน่อยพี่โอ้โหไปอยากขึ้นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงอยากขึ้นนะโอ้โหไปถึงพี่หัวใจเต้นแบบรัวจัดเลยโอ้โหไปเร็วอยากมาดูข้างคาวไงเป็นไงล่ะมึงโอ้โหไปไหวไปเรื่อยๆชันมากพี่โคตรเหนื่อยเลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนนะมองทางก่อนโอ้เมื่อยป่ะพี่อันหนึ่งเมื่อยมันตึงขาไปนึงจะถึงไหมนะกูผมตึงจัดเลยอีกนิดเหรอไปอุ้ยนี่เข้าไปบนถ้ำเลยเหรอโอ้แป๊บนึงทำไมขึ้นถ้ำไวยังโอ้โหจะถึงแล้วโคตรเหนื่อยตอนนี้หัวใจแม่งเต้นแบบปุ๊บอย่างนี้เลยใจสู้ๆด้วยโอ้โหใจจะสู้ร่างตอนนี้หัวใจจะวายน้ำก็แข็งแรงเลยว่ะไปมาดูว่าจะคุ้มกับวิวที่เราได้เจอไหมเพราะตรงนี้จะเป็นลมรู้เลยวูบเลยรู้เลยครับตอนนี้ร่างกายเป็นชาไม่ไหวจะเป็นลมพี่แป๊บนึงจะเป็นลมจริงเช้าถ้ำโอ้ยแป๊บนึงครับพี่โอ้ยไปด้วยถ้ำเลยนะโอ้ยเดี๋ยวผมปิดกล้องตัวเองก่อนอะไรดูนะเอาชาท่ามาเขาปีนเชือกไปเปอร์ขี่ข้างบนหิมะเหรออันตรายไหมเขาปีนเชือกไปเอานู่นอะขี้เหรอเดี๋ยวเอาขี่โอ้ยแล้วยังดูว่าเขาจะแผนยังไงปีนเป็นยอดเสียงความตายเท่าไหร่ตกมาก็ไม่รอดดูอยู่เท้าถ้ำด้วยนะข้างคายอยู่ไหนอยู่ข้างบนเลยข้างคายอยู่ข้างบนแล้วนี่มันออกจากขี้ใส่หัวปะมันบินออกมาแล้วมีหมาขึ้นมาด้วยเขาอยู่คนเช้าครับเหรอลำบากไปดูคนลำบากอุ้ยขาอ่อนเลยขาอ่อนแรงเลยโอ้ยทุกคนมาแล้วมาเพื่อวิวนี้เฮ้ยอุ้ยไม่คิดว่าเราจะขึ้นมาสูงขนาดนี้นะสูงไหมสูงขอนั่งพังนี้แป๊บนึงโอ้โหไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาด้วยข้างบนมีโค้กขายไหมไม่มียอดเท่าไม่มีได้เงินยอดเท่าโหอยากได้ตอนนี้อยากได้โค้กอยากได้แบบสปอนเซอร์น้ำตาลนะแต่ข้างล่างมีน้ำขายไหมมีโอเคเดี๋ยวไปซื้อ
โอ้ยสวยจริง สวยไหม สวยสวยสวย ดูอ่ะ This is Thailand Thailand Sham เพชรบุรี in Thailand so beautiful ว้าว เดี๋ยวให้กับแบกลงก็ได้ ฮะ ให้คนนี้แบกลง โอ้ให้วันนี้แบกลงเลยเหรอ ผมกิ้งลงไปก็ได้ โอ้โหเกือบไม่ไหว มันจะเมื่อกี้จะบอกจะบอกว่าจะเขาเรียกว่าเกือบจะถึงแล้ว จะไม่ไหวแล้วพี่เมื่อกี้แทบแบบถอดใจแล้วอะนี่ พี่ขึ้นมารอบที่3วันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วพี่ นับไม่ถ้วนโอ้โหอ๋อแล้วพี่ก็ปีนลงไปเอาไอ้กระสอบเมื่อกี้นะ ดี อุ้ย แน่นอนไหม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรารอข้างข่าวหรือว่าเราลง ลงวันหลอวัน6 โมงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวมันมืดนะ ไม่ใช่ไม่มืดลงได้ลูกพี่ลงได้ลงเนี่ยแล้วขาวออกบุบบุบบุบ เหรอ เนี่ยขาวออกตรงนี้เลย เอา ขาวว่า ข้างข่าวออกอย่างนี้เลยนะ ทำนี้เลย แต่ทางลงมันจะมืดป่ะ ที่ขนก็เห็นคนก็ทำบน อ่ะอันนั้นนะเดี๋ยวต้องกัน อ่ะ ขาวออกทำนี้ อ่ะข้างข่าวออกอีรูนี้นะ อ้าว เดี๋ยวผมหันเข้าไป รูใหญ่อีกรูนึง อันนั้นอีกรูนึงนะ ผ้าเพิ่ม หน้าคุ ทำ ซูมได้เหรอซูมเดี๋ยวเขาว้าวนะ ไม่ว่าหายรู้ได้เสียหายอะไรมันนี่มายืนตรงนี้ก็ได้ อ่าเห็นอยู่อันนี้คือเขาอาศัยอยู่บนนี้เลย ไกลลาเขา ฮะ ลาเขาเขาอยู่เวรนะอยู่เวรนะ เออ ฟาดเวรนะ เหรอ ของคุณก็นอนอยู่นี่ เออ มีแล้วไว้ลงนอน แล้ว เพิ่มนะ พี่ก็นอนอยู่นี่เหรอ อยู่ข้างล่างนะเอาอย่างนี้ข้างคาวมันไม่ขี้ใส่หัวเหรอ ลองท่าไปปลายเลยนู้นน่ะเขาต้องใส่ ไอ้ที่ดำๆนั้นคือขี้ข้างคาวเหรอ อ่า แล้วเราเก็บขี้ข้างคาวจากข้างล่างได้ไหมข้างล่างเนี้ยหรือว่าต้องไปเก็บข้างบนอ่ะ เนี่ยในนั้นน่ะมีผ้าปาก อ๋อเป็นผ้ารองแล้วก็เก็บ เขาปีนขึ้นบนยังไง หน้าพระองค์น่ะ อ๋อ เขาปีนลำบากเลย เหรอ ปีนขึ้นไปนู่นยอดนู่ แล้ว น ก็ โอ้ ปืน นี่เขามาเก็บขี้ข้างคาวนะขอบคุณสำหรับคุณเจนนี่ฮะขอบคุณหัวใจส้มด้วยข้างคาวมันจะออกจากรูนี้เลยนะตอนแรกเรามาถ่ายข้างล่างนะทุกคนเรามาถ่ายข้างล่าง แต่พี่เขาบอกว่าเอ็กซ์คลูซีฟเลย พอดีรถเราทะเบียนเพชรบุรีด้วยนะเราอยู่เพชรบุรีครับพี่บอกมาจริงๆกับพื้นที่ตรงนี้เขาห้ามเข้านะเขาเลยบอกมาเขาถามเราแล้วว่า เราขึ้นไหวไหมเราก็ด้วยความที่วัยรุ่นปากไวบอกขึ้นไหวเป็นไงล่ะสรุปโหหอบแดก มันออกกี่โมงตอนนี้กี่โมงเราไม่รู้นะ อีกชั่วโมงอ่ะ โอ้ยชั่วโมงเหรอ สวยไหม ลงดีกว่า ตรงนี้ปะ ปะ เอง เอ้าอยู่ข้างล่างเนอะผู้ชาย ผู้หญิงเหรอ อยู่นี่ อู้ ก็แบกมัน อย่ามาเห่ากันสิ ลิ้น ไม่ใช่อยู่ข้างล่างนึกว่าผู้ชายผู้หญิงเฉยเลย มากัดปะนะ ก็ เหรอ ทำนี่แล้วกินอยู่นี่แล้วก็เด็ก อ๋อกินอยู่นี่ตั้งแต่เด็กอ๋อขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่นะ อยู่โรงเรียนขึ้นมาแค่แม่แล้วก็พอมีครอบครัวก็ยังจะขึ้น เหรอเขาเรียกว่าไอ้นี่ก็เลี้ยงชีพได้เลยเนาะโอ้ ให้คนไม่มีที่มีทางทำกิน โอ้ดี คนนี้นี่ชิ้นเลยเนี่ยฝีมือเลยคน เหรอฝีมือสุด ไม่ใช่ วิ่งแป๊บเดียวเลย ตอนดูส่องไกลๆนึกว่าผู้ชายโอ้โหฝีมือดี มีตอนมามีพี่เขาถามอยู่ว่าไอ้ที่เพชรบุรีมีถ้ำข้างคาวด้วยเหรอ นี่ที่เขามาดูกันอ มี ยู่ ข้างขาว เออ ที่ลาดลี เนี่ยเขามาดู ใช่ส่วนมากมีเขาบอกว่าที่ลาดลี ถ้าเรียกที่ลาดลีนี่เขาจะเป็นที่เรียบแล้วเขาจะเป็นโกยทีเดียวเลยนี่มันต้องมาหามาเล่งมาฟาด อ๋อ นั่นมีเชือกอยู่นะ ไอ้ที่เชือกกับผู้ชายก็ขึ้นข้างบน นั่นนะผู้ชายขึ้นมาบนนั่นมีเชือกอยู่นะ เห็นเชือกไหมทุกคน ทักที่ลงนะ เนี่ยเห็นไอ้เส้นยาวๆไหมเส้นขาวๆตรงเนี้ย ก็นู่นตรงสายฟ้านังในนู่นเขามีอีก นี่ก็ปีนยังไงอ่ะไอ้เชือกมันเส้นเล็กนิดเดียวเองอ่ะ ขึ้นทางนู้นอ่ะทาง มัน นู้ รู้ น นั่นน่ะมัน มี มี พระองค์ ทาง เรือ ขึ้นอยู่นะ ฝ่ามือ ไหนเดี๋ยวเสียวหมาด้วยหมาจะกัดนะ เขียวนั่นน่ะพระองค์อ่ะฝ่ามือเห็นไหม พระองค์คืออะไรพระองค์ พระองค์ก็ไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่ที่พิจ้าที่ขึ้นต้นตาลน่ะ อ๋อ เห็นนะ เห็นแล้วไอ้ นั่นแหละเรียก พอซูมมาเห็นอ๋อพระองค์ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็มีขึ้นไปก็มีพระองค์พาที่นี่อีก เหรอ นั่นน่ะขึ้นอีก โอ้โห ขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ เคยตกบ้างไหม ตกแต่ไม่เป็นไร ตก คนเคยตกแต่เขาไม่เป็นไรนะพ่อไม่ให้เป็นไร เหรอโอ้โห พ่อแกตักติดอยู่นะเนี่ย ไปเดี๋ยวผมค่อยๆลงดีกว่านี่ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงนะผมปิดไลท์กันดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นไลท์ข้างล่างโอเคป่ะเพื่อความปลอดภัยอย่าเดี๋ยวหัวทิ่มโอเคนะทุกคนผมปิดไลท์ก่อนเดี๋ยวผมลงไปก่อน